จัตตาสัพพสิทธิวิชาจารนังจัตตาสัพพโลกาจาริยานังจัตตาสัพพโลกาธิปติยานังจัตตาเอเตนะสัจจวัจเจนะตุยังสุวัตติหนตุตุยังสวายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติตังโหรุสวายะอิตะจัตตาเทวจัตตาพรหมจัตตามหาพรหมจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตามุนิจัตตามหามุนิจัตตาปุริสจัตตามหาปุริสจัตตาจักรวัติจัตตามหาจักรวัติจัตตาพุทธจัตตาปัญเจกพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิวิชาจารนังจัตตาสัพพโลกาจาริยานังจัตตาสัพพโลกาธิปติยานังจัตตาเอเตนะสัจจวัจเจนะตุยังสุวัตติหนตุตุยังสวายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติตังโหรุสายะสิริติติมาติเตโชชัยสิทธิมาอิทธิมหาปุณณปาริมิตาบุญญาธิการสัสสะปันตรายานิวารณะสัมมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวันติสัมมาปุริสลักขานานุภาเวนะสิตายานุอายัญจนานุภาเวนะอัตตุตระสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุเวนะตัสสะปารามิตานุภาเวนะตัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะตัสสะปารามัตถปารามิยานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปาลานุภาเวนะยยะธัมมานุภาเวนะจตุลาสิทธิสาสะธัมมขันธานุภาเวนะนาวาโลกุตตะธัมมานุภาเวนะอัตถังกิกามกานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิญานุภาเวนะจารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาลายานานุภาเวนะเมพัญญุตตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนัตยัสสารนานุภาเวนะตุยังสัมปโรกโสโภปัตตวารุขโทมานะสุปายาสาวินาสันโตสัพพันตารายาปิวินาสันโตสัพพสังกัปปะตุยังสมิจจันตุติกายุกตุยังหนตุสัตวัจจิเวนะสัมมังโกตุสัพพะตังกัสสปปัตตวานะภูมิกังคามหาสัมพุทธะลักขะเทวตาสัตตตุเมอนุรักขันโตทุกขปัตตาจานิทุกขพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจามเมหิสัมปะตังบุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพะสัมปติสิทธิยาตานังทันโตสัตยาสีลังลักขันโตสัพพะตาภาวนาวิรัตตาหุนตุกัจจันตุเทวตากัตตาสัพเพพุทธาบาลปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอาลหันดานันจะเตเจนะละกังบันดามิสัพพะโสพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปัตตุตโมพุทธมังคลามะกัมมะสัพพะทุกขะปะมุนเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมมิโลตุตโสอนุกัมมะมังคลามะกัมมะสัพพะปยาปะมุญจาเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธอินโยอนุตตโลสังมังคลามะกัมมะสัพพะโลกาปะมุญจาเลอะโลกายาปะลามาลาปะสันตุติปะละมังทานังวิสาสะปะละมายาตินิพพานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุเชิญทุกท่านได้มวนได้กลับไว้ที่เดิมก่อนยังบ่ต้องดึงเตเนอะมวนเอาไว้ที่เดิมลำดับต่อไปจะเป็นการสุมาควตารเบญตาลวิหารและเจดีย์กราบนิมนต์ท่านพระโคสัทธาพรพัฒนรังสี
เจ้าคณะตำบลยางคามวัดใหม่พัฒนากราบนิมนต์ท่านพระครูได้สุมาควตารและโอกาสเวนตาลตามลำดับไปหลังจากนั้นคณะเจ้าภาพจำนวน2 ท่านโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาในนามของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคณะศิษย์หลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลท่านจะได้กล่าวคำถวายเจดีย์และคณะเจ้าภาพโดยคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลจะได้นำพวกเราท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายวิหารถวายเป็นทานในพระพุทธศาสนาตามลำดับไปจากนี้เชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจนิมนต์ท่านพระครูได้กล่าวคำโอกาสเบญตาลและสุมาควตารตามแบบเบาประเพณีโบราณล้านนาขอกราบอาราธนาครับอะหังวันตามิสัมปะวะโทตานังสัพพังโตสังฆมัทธเมพันเตสาธุโอกาสาขันแด่สัมปะยื่งเครื่องขัวตานไม่มีข้าวน้ำโภชนะอาหารและไตรยาวัตถุทานทั้งหลายหลากพร้อมทุกภาคนานาอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าทั้งหลายมีตั้งไปน้อยและไปนอกไปนายก็หากไม่มีท่านพระครูกันรยานาพระโมทเจ้าอาวาสวัดรัตนารามมนห้วยแก้วเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมกับโดยอันเตวสิทธิโยมเจ้าจุตนจุองหุนไปนอกก็หากไม่มีมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายอันไม่มีคุณวรังคณาคุณนาศิราพร้อมกับโดยครอบครัวคุณเชิดพงษ์เกี่ยวแก้วพร้อมกับโดยครอบครัวคุณแม่แกสอนทิติเวชพร้อมกับโดยครอบครัวและคณะศรัทธาคณะกรรมการวาจุน้อยใหญ่ใจเย็นหากได้สรนงคงควายทุกแต่งพร้อมหอดาตานในงานกตำบุญถวายทานยังพระวิหารหลวงและกตำบุญถวายทานพระธาตุเจ้าเจดีย์และกตำบุญถวายทานวิหารพระเจ้าตั้งใจในกาลวันนี้วันนี้ก็ถึงสมัยญากันอันจักวังเวนเกณฑ์ถวายเป็นทานแก่พระตติทลายรัตนาผ่านแผ่วผ้าแก้วเจ้าตั้ง3 ประการจริงได้ตกแต่งน้อมนำมายังบุพามาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำโซกันโตตะกามาทาปันนาตั้งไว้กลางกอง2 นางแห่งพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการเพื่อว่าจากมาขอสัจจกุสุมมากาลวะยังของตานทั้งหลายในกาลวันนี้และนาสัพเพจนายามเมื่อสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้กาตั้งหลายได้แบ่งย้ายทุกแต่งจำแนกแห่งของตาน
หากได้เจียนจากกันได้เยื่องอันเป็นเรื่องโรกีของตานตั้งหลายบ่อนใดภากีปันเป็นส่วนหามือหากรีบด่วนยุบเอามีเด็กน้อยมากวนกาวหากได้ดูด่ากำไรว่านานาปะมาตังพังพาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไหลหลากเดินบ่สุภาพได้ทิมได้ต่ำยกบาดต่ำคำย่ำได้เฝ้าฟังเจ้ากายวาจีภายปากหม้อได้นินตาต่อของตาวิจัยบ่ชื่นเชยบานหลายสิ่งใจค่อนลิงโดยตั้งเสียได้ยุบได้เปียของตานมีใจบ่ชื่นบานในเรยาโบตั้งสี่ตั้งไปในและไปนอกเตียวเข้าออกไปมาโลนได้พมาทลาซาโดยอิริยาบถตั้งสี่รู้แจ้งที่หากได้กระทำก็ดีบ่รู้แจ้งที่หากได้กระทำบาดนี้ผู้ฆ่าก็ขอครับสมมาละโทษก่อนได้ภายโพดยกโทษเธอเป็นอโหสิกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมและโทษใหญ่อันจักไปขวายควังมกะหนต่างขอเป็นพระบุญสันตันไปปนาโสจันฟ้าและเนลปันแก่สมณสัทธาและมูลสัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายจุตนจุองจุโพจุคนนั้นจงจักมีเตียงแต่ดิลิกายะตัวเลวะเจตัวเลมโนตัวเลสันจิจาโตสังอสันจิจาโตสังอติตาโตสังอนากาตะโตสังปโจปนาโตสังสปังโตสังขมันโตโนสุรนันโตเตวราชานากาอินโตภมมายมลากาปลาธรณีจากุตาสิลิมาพิธนาวาสาลังคาปุมปากลาเทวาโมตันตุปุญญังวราตนาเศรษฐตัสมาตุมเหหิอนุโมตนาพ้นโตเตวะสังขโยฟังลามูเทพตาวอันอยู่ดันดาวเขตของใจแผ่นดินไก่อากาศกว้างโลกจักรวาลไพรพระดมแผ่นดินกลมตัวตุกดาวคงเขตเต้าดันดงเรเตปกานามีตั้งไหลมวลหมู่อันท้องตั้งถอยอยู่กู้พิมานสุรนันโตจงจักฟังเสียงสันอันข้าเป่าปวาติข่าวของตันเนกนางเทวดาอันฮักษายังขันธสันทานแห่งศรัทธาตยากาผู้ขาตั้งไหลโจโคอันฮักษาแกหะกู้เยาเรือนอันรักษาแม่น้ำและไฟเมืองฟุงอารักและแจนเมืองคงเขตห้องพับแผ่นต้องตัวนาตีทุกเถื่อนธรรมสละสลีตังเสญญาและบันลีตังกิเลปะปะเตกอสุเรจุเตปางอันฮักษายังวัดวาสาสันดาเสียงจุติอันฮักษายังวัดรัตนลามม่นห้วยแก้วที่นี้เป็นเขาเป็นประธานตั้งภูมิเทวันดาจังขันใสสะอาดปัปปตารุกาจาตใสสินวรากาหมานีจังเจนเจิญทิพเทศจงมาโนบโนมเนตอนุโมตนาตั้งอินตาพระภูมิบาลพระสองสวรรค์ฟ้าเฟื่องต่างท่านเต่าเจืองคุณพรหมจะตโลกกลมตั้งสี่องค์คันจะตนใจหันหัดเฮายมราเต้าและกันทปา
อสุรังอสุเรตังยะขาและยะขีเตจะมีสะอาดตั้งกุมพันราชเรื่องฤทธิตั้งนางธรณีผู้จำบุญและจำบาปแห่งผู้โรโอกาสกระทำเป็นดังบุญกระทำเป็นดังพระตนทรงโกนเมื่อออกบวชกระเตมเปลี่ยนตุกรากิริยารวดได้ถึงสัพพัญโยถึงผ่านแผ่วได้ขึ้นนั่งเนื้อแต่นแก้วภาพภายพองพญามารปองห้างหมู่ว่าจักมามังแก้วแต่นแก้วรู้จริงเอายามนั้นพระพุทธาก็มีใจบ่เบามันเตียงระนึกเสียงถึงปารมีกุลอันตนได้สร้างบอกอาจอังกะนานา ยกมือขวางหัดทำบาทเสียเยียจีบาทสัญญาแผ่นพระสุทางอันนากว้างใหญ่หลวดกับเพศใดตันเตเป็นนางธรณีตุนองอาจก็มาหูอดมวยผมเก่าฟาดไปลงก็เป็นอุตกังทมทวมทากหมู่ฟุงหมู่มันได้ผ้าขจัดขจายนั่งจงมาจำหมายเมียเมียดมันน้อมนิ้วเนตรโมตนาซึ่งบราขิญาตันแห่งเจ้าเก้าเงาสมณสัทธาและมูลศรัทธาผู้กาตั้งหลายอันจากได้เหอตานในกาละวันนี้ยามนี้เที่ยงแต่ดิเลโยสนิสินโนบาลพุทธิมุลเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมากันจิงอนันต์ตัญญาโนโลกุตโมตังปันนะมามิพุทธังตังปันนะมามิธรรมังตังปันนะมามิสังฆังโยโสสมเด็จเลยพระเป็นเจ้าเลิศองค์ใดอันนั่งปัปปะแนงเจิงมีกลิ่นหอมสมเปิงเนื้อแต้นแก้วผ้าแปลวแล้วหมู่มาเลโอกาเสทรงวิโรธ600โยชน์ตัวแดนดินมาราวิจัยโยตนทรัตทรองส่องแจ้งมากะกันเนในโลเกบ่มีภัยใดบ่อาจจักปุนปันฝูงหมู่มานบ่มาไกลอสัทธาผู้ค้าตั้งไหลยกมือขับไว้วันตาสวากขโตภควตาธัมโมธรรมังวรธาตุองค์สะอาดพิอุรันมีมากะและนิพพานเป็นที่แล้วเสกสร้างเสวยสุขสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังอันวิเศษตามเยือเยดจืนจมเจย8 องค์เอ้ยจะแลมเป็นลูกเต่าจินานางสิทธิทิฏฐิถึงด้วยดีสิทธิสังฆากนานังเหตุนั้นสามณสัทธามูลสัทธาผู้ค้าตั้งหลายขับไว้ปุจจาบ่สังกาไว้พัทไรรัตนาโอลานโสดบำบันโตดเนรปันสัมปติบิธานสุขสมใจแต่เดเลสาธุสาโธโอกาสะสิเลวิสุทธิมากุตาปวโรสสตุดมบรมพุทธาติทไรรัตนาพันแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสัมปการก็ยังพงกุยบานงามสะเตืองเรื่องเรือกวนเพื่อเฮอสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายได้กระทำอย่างตานะปรมีศีลปรมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปจุภาวานุภาวาจาใจใจพระราเมื่อได้ไหวนาจุจอดลอดถึงตึงยังโรกิญะโลกุตรามีมกะภรานิปานธรรมเจ้าเป็นเขตเทศวาสนาจนายวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิธีอันวิเศษเป็นวันใจยะเกตมงคลเหตุว่าเป็นวัน
ที่4 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชได้2567ตรงกับเดือน4เนืองแฮม10ค่ำค่ำวันใดวันอาทิตย์ก็มาจุจอดลอดถึงนายกาลวันนี้ก็หากเป็นวันดีวิเศษเทศว่ายังกันกุงรุ่งเรืองบานงามในวาระพุทธศาสนาควรดีปลูกฝังยังพิจานุจากาเหืองอกบานงามในอนุตตราบุญญาเขตเทศนั้นควรดีฝากฟังยังตันไปใจเพื่อได้เข้าใกล้แก่เนรปานดับทุกข์ในวาตาสงสารอันนี้เสียเหือขาดเป็นอุตมะจาแต่ดิลิสาทุกาสาข้าแด่พระแก้วเจ้าตั้งสัมภการบัดนี้ไม่มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งไปในและไปนอกมาไปในนั้นก็หากไม่มีท่านพระครูกัลยาณประโมทเจ้าอาวาสวัดรัตนารามม่อนห้วยแก้วที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานพร้อมกับโดยอันเตวสิทธิโยมเจ้าจุตนโจองค์หนไปนอกเขาหากไม่มีเจ้ามุราสันทางอันเป็นเก้าเป็นประธานในการมาร่วมบูรณาปฏิสังขรณ์ก่อสร้างยังวัดวาศาสนาม่อนห้วยแก้วตีนี้อันหากไม่มีคุณวรังคณาคุณาศิระและพร้อมกับโดยครอบครัวและคุณเชิดพงษ์จิ๋วแก้วพร้อมกับโดยครอบครัวและคุณแม่เกศรทิติเวชพร้อมกับโดยครอบครัวตลอดจนถึงคณะกรรมการปนานปนน้อยตั้งคณะศรัทธาเท่าแก่หนุ่มน้อยปานกลางยิงใจรำย่อยน้อยกู้แกงหาหอเรือนเมใจไฟคอยพร้อมเพียงกันต่างก็มาคึดหันถึงวัดวาศาสนาตีตั้งพระศาสนาของพระศาสนาต้นพันแถวอันสร้างไว้แล้วละโอนมนานได้ดำเนินการก่อสร้างยังเสนาสนะมากกว้างหลายอันมีจุอันพร้อมค่อยตามแต่ใดก็สร้างมาเป็นเวลาหลายปีขวบเขาท่านพระครูกัลยาณประโมทเจ้าพร้อมกับโดยคณะศรัทธากู้แก่หาห่อเฮือนก็มาจากตันเล่าว่าวัดวาเรานี่นั้นเราวิหารยังบ่มีพระธาตุเจดีย์ก็มีใจใครก่อสร้างและวิหารพระแก้วกวางเพื่อประดิษฐานพระเจ้าตันใจก็จริงมาเปิกษาบาติไข่พร้อมนาตั้งไปนอกและไปในต่างคนก็ต่างเปิงใจว่าเราจะร่วมกันก่อสร้างเพื่อเอาเป็นสถานปั้มเป่งกินตานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาสังปรมีต่างคนก็ต่างใจดีจมชื่นปิติตื่นจมบานได้ดำเนินการก่อสร้างตามลำดับมามีท่านพระโกกัลยาณประโมทเป็นเก้าเป็นประธานก็ไปหาท่านเจ้าสาธารณูปการท่านก็รับกรรมท่านตอบอนุญาตมอบดำเนินการก็มาประกาศเป่าร้องศรัทธาถึงเวลาก็ปากันมาเตเลิกและแต่เติกตินธรณีกันว่าถึงวันดีมาควายจุน้อยใหญ่ยิ่งใจก็ไปหาวัฏกีคือว่าสลาอันเกยแต่งสร้างจำนานกันก็จึงได้ดำเนินการก่อสร้างตามไฟอ้างพาธนาส่วนนั้นว่าสลานั้นนาก็มาจ้างต่างขอจะนอทวนถูกบ่มีข้อมัดผูกสัญญาฝงสถาตุกเหนือออกไตหาไม้ดินกีหินทรายมีมากหลายเยื่องอันเป็นเครื่องปฏิสังขรณ์
หาตุนร้อนใจใจต่ำแต่ใดหอมตันเพราะเป็นการนะหมู่ต่างก็มาจบสู่ยินดีเมื่อนั้นปีหนึ่งเตื้อสั่งไว้เพื่ออนาคตาบำรุงวัดวาอุปถากบริจาคตามกำลังมหาปุญญังยิ่งใหญ่สั่งสืบไว้ศาสนาบาทนี้การก่อสร้างก็มาสำเร็จบุรมวลดีงามเรียบร้อยก็จักมีการกระทำบุญใหญ่สมณศรัทธาและมูลศรัทธาน้อยใหญ่ต่างมีใจใฝ่จมบานจริงได้นำดีกากุศลมาพ่ายแพ้แก่หัววัดหัววาพระเรียบตามระเบียบประเพณีตามแต่จักมีเวลาโอกาสขอเชิญมาหยาดน้ำย่อมือบาดนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาจากได้กระทำบุญหือตานอย่างวิหารแก้วกวางพร้อมกับตั้งพระธาตุเจ้าเจดีย์วิหารใส่เสรีพระเจ้าตันใจและปัจจัยบริวารได้หลากอันเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายหากได้นำมามีตั้งโภชนิยะขาตานิยะหลายเยื่องอันเป็นเรื่องโดยเสนาสนังอันสมณศรัทธาและมูลศรัทธากตามมาหลายเดือนวานขออย่าได้ปราศจากความดีในทิถีเดือนสี่เหนือแรม10 ค่ำบัดใดวันอาทิตย์ในกาละวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิถีล้ำเลิศเป็นวันมังกรประเสริฐอุดมใจสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายตั้งไปในไปนอกอันหากไม่มีไปในนั้นก็มีท่านพระโคกัลยาณประโมทพร้อมกำโดยอันแต่ประสิทธิโยมเจ้าจุตนจุองค์คนไปนอกก็หากไม่มีคุณพระรังคณาคุณาศีระคุณเฉิดพงศ์กิ่วแก้วคุณแม่เกศรทิติเวศพร้อมกับโดยคณะศรัทธาจูผู้จูคนก็มานั่งใหญ่แล้วจักได้ยกยืนย่อถวายตานขออาลาธนายังพระสังฆเจ้าตั้งหลายจูองค์จงได้มีเมตตาภัยโพดลับอายังโอตมะโยกตานังขอสมกรรมพาธนาจุสิ่งที่ใดเกิดแล้วจุภากันแต่เดเลบุญญาลาสีอันนี้มีมากสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายก็ตามได้แล้วจากอุติสาภัยแผ่คือแก่เทวันดาอันฮักษายังวัดรัตนารามมนต์ด้วยแก้วตีนี้เป็นเก้าและตุกเหนือออกตายแดนเขตใกล้ป่าไม้ด่านดงดอยสัตว์ใหญ่น้อยจุงยินดีบัดนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายได้มากันตามมือตันเป็นสมัยยะการปังใหญ่ตั้งใจไว้มานานสร้างยังวิหารหลวงงามจ้อยโจทย์รวบรวมงบประมาณตั้งหมดทางมวลได้25 ล้านบาททวนโดยอันมีคุณโยมว่าลังขัดนาคุณศิราเป็นประธานดำเนินการก่อสร้างพร้อมกับโดยกัลยาณมิตรครอบครัวบริวารจุโพจุคนส่วนนั้นว่าประทัดเจ้าเจดีย์สลีใสขาวงามพองแผ้วก็หากไม่มีคนยมเชิดพงกิ่วแก้วพร้อมกับโดยครอบครัวก็หากได้เป็นประธานดำเนินการก่อสร้างงบประมาณกล่าวอ้างบัตรเสียหมดไปจำนวน2,500,000 บาททวนปนดีส่วนอันว่าวิหารดีพระเจ้าตันใจก็มา
ได้ศรัทธาคุณแม่เกศรทิติเวศเป็นประธานก่อสร้างรวบรวมประมาณตามกล่าวอ้างว่างบประมาณตามด300,000 บาทพวนว่าอันกันว่าหากเอาเลยการก่อสร้างทั้ง3 ประการนี้มารวมกันนั้นเป็นจำนวนเงินถึง27,800,000 บาทบวิดบ่ขาดตามที่ใดคิดแนนมาบาทนี้เองนะก็มาถึงเวลาจอดจำจากได้หยาดน้ำไม่ตันไฟสัพปริวารได้หลักอันผู้ค้าหากนำมาขอถวายแด่พระสังฆากับครูบาอาจารย์เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาโดมเท่าขอสละทานขอถวายสัพปริวารมากลนขอนิมนต์ท่านไว้นารับเอาเยื่องเครื่องของทานส่วนนั้นพระวิหารหลวงเจียงคานเลิศแล้วพระธาตุเจดีย์แก้วใสสลีตั้งวิหารพระเจ้าทันใจดีวิเศษผู้คานตั้งหลายขอถวายแก่พระแก้วเจ้า3 องค์ตามความประสงค์แห่งผู้คาอันได้มาพร้อมหน้าโดยใจชื่นชมบานขอเป็นวรทานพระใจกำโจอุดหนุนเพิ่มพูนพระบุญผู้ข้าในชาตินี้และชาติหน้าตราบถึงเมืองฟ้านิปันใจแม้นว่าได้เกิดมาในโลกขอได้พ้นทุกข์โศกาขอผลบุญญาที่อันผู้ข้าได้สร้างขออย่ามีบาปโทษเวรกรรมขอผลบุญนำไปเกิดในที่ประเสริฐสมบูรณ์ขอเป็นกองทุนอันใหญ่สมใจไฟอังทุกคืนวานสุขเกษมสารนิรันดร์ผ่องแผ้วเกิดว่าเมืองแก้วยอดมหาเนรปานนั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดิเลบุญญาราศีอันได้มาฮือตานาขอจงไพศาลแผ่กว้างสมดังกำอังพาธนาขออุติสาภัยแผ่ไปถึงแก่มเหสิขาเทวดาเทพเจ้าอันอยู่เฝ้ารักษาตั้งวัดวางอาวาสรักษาอากาศไปบนพระปตาตนองค์อาจลูกขจาเทวดาอันรักษาแก่หาคารวาสบรมนาถอินตามหาโพมาตั้นเต่าจตุโลกแต้ว4 องค์คารโยมบาบันตนสัตซื้อจดมาชื่อมุราศรัทธาพญาตาคาตำไตนางนาไทยธรณีสะเลโกตอามาตนจำน้ำหยาดไม่ตานขออุติสาส่วนกุศลไปหายังหมู่วงวานจุมพี่น้องอันตุติจากห้องไฟสันดานตั้งพ่อแม่ฉันลานเล่นลานฟงเอาอาผู้หมู่มือไว้มิ่งหมู่เมื่อมอนผู้ข้าตั้งหลายภัยแผ่โดยหลอดตึงตันตั้งอุปชาคูบาอาจารย์ตนสั่งสอนธรรมเจียนจากแล้วล่วงไก่กาตั้งฝุ่งเม็ดเขาเครือใหญ่ลงแผ่ดันสู่อบายตั้งพ่อแม่เย็ดเลยญาติกาเท่าแก่หลวงไหลขอภัยแผ่ถึงจุคนอันมีเจนขกุลเป็นเก้าเจ้าเจนขากุลเป็นแดนแสนเจนขากุลเป็นขนาดผู้ขาตั้งหลายขอหลังน้ำหยาดไม่ตานขอบุญกุศลไปเตื้อมแทงขออย่าได้เหี่ยวแห้งจุงเติมแทงเติมสมปานจนถึงปริญูสันจุจอดเกเบียงแก้วยอดมหาเนรปันขอดีสะบุญกุศลไปหายังสปาสตากนาน้อยใหญ่แม้นว่าตัวอันอยู่ในน้ำและไตเนื้อดิน
สัตว์สี่ตีนสองตีนสัตว์มีตีนอันมากอันหลายสัตว์อันหาตีนบอนใดสัวสัตว์ตัวมีปีกหลายชาติสัตว์ตัวอันอยู่อากาศกังหาวขอฮือเข่าต้านต่างหลายจงได้เสวยได้บริโภคและมาพระตากอโนโมตนาตานจิ้มเจ้าเก้าเงาสมณศรัทธาและมูลศรัทธาอันใหม่มีท่านพระครูกัลยาณพระโมทพร้อมกับโดยอันเทวสิทธิโยมเจ้าจุตนโจองค์และคุณวรังคณาคุณศิราพร้อมกับโดยครอบครัวคุณเชิดพงษ์เกี่ยวแก้วพร้อมกับโดยครอบครัวและคุณแม่แกสอนทิติเวศพร้อมกับโดยครอบครัวตระถึงไปน้องคณะศรัทธาเท่าแก่ใหญ่น้อยใจยิ่งจุตนจุคนกัวแกงหาหอเรือนนั้นจงจักมีเตียงแต่เดลีด้วยดังผู้ขาจากเว้นวางตามมคธาภาษาบาลีภาษาทุกาสะมายังพันเตทุปบุพาลาจตานังวิหารตานังเจติญาตานังสัปปริวารตานังอเพจาอาสาธารณาโลเกญะโลกุตระสัพพสัมปตินังญาวะอรหันตังอรหันติมกะยานังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจังปุโธโนธัมโมโนสังโฆโนอัมหากังเตกะละตังอิตายาสุขายายาวานิปานาทิกามาอิตังโนตุปาบุปาลาจตานังอเพจอาสานทลานะสัพพโลเกญะโลกุตละสัพพสัมปตินังอรหันตามกะภรตินังนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังกะตังปุญญังสังวาตันตุโนสาธุสาธุสาธุท่านพระครูสถาพรพัฒนาลังสีได้กล่าวคำโอกาสเวนตาลสุมาควตานเป็นตีนเรียบร้อยต่อไปนี้จะเป็นการกล่าวคำถวายเจดีย์และกล่าวคำถวายวิหารเป็นตาลในพระพุทธศาสนาขอเจริญพรเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาได้นำเราท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายเจดีย์ก่อนเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจประนมมืออนุโมทนากับเจ้าภาพขอเจริญพรเชิญได้มาตั้งหน้าวิหารเป็นนะตั้งหน้าวิหารแล้วก็ขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านสส.สุรพลเกียรติชยกรตัวท่านว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กับวังร่วมกันถือพานเหี่ยคนหนึ่งกล่าวคำเหี่ยคนหนึ่งยืนขึ้นเลยโยมยืนขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์เป็นของหนักยกมาประเคนไม่ได้เราก็ใช้พานใส่ขันเข้าตอกดอกไม้เป็นเครื่องหมายประเคนถวายได้สงฆ์ขอเจริญพรเชิญหันหน้าไปทางพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุปฏิชานาตุมะยังเอตังเจติยังเอจังเตติยังสัปปะริวารังสัปปะริวารังพุทธัสสะปูชนะทัตนัฏฐายะปูชนัฏฐายะพุทธศาสเนพุทธศาสเนนิยาเทมะนิยาเทมะ
สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต อะยัง อะยัง พุทธัสสะ พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปูชนัตถายะ เจติยัสสะ เจติยัสสะ ทานัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อานิสังโส อัมหากังเจวะ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ มาตาปิตุ อาทีนันจะ อาทีนันจะ ปิยะชนานัง ปิยะชนานัง ทีครัตตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สกายะ สังวัตตุ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายพระเจดีย์นี้ ขอมอบถวายพระเจดีย์นี้ พร้อมกับของบริวารเหล่านี้ พร้อมกับของบริวารเหล่านี้ ไว้ในพระพุทธศาสนา ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวายพระเจดีย์ แห่งการถวายพระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเธอญ ตลอดกาลนานเธอญ สาธุ เชิญคณะเจ้าภาพได้นำพานที่ใส่ดอกไม้ทุบเทียนได้ประเคนถวาย ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ในนามตัวแทนของพระสงฆ์ทั้งนั้น ได้ประเคนเรียบร้อยลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำถวายวิหารถวายเป็นตาลในพระพุทธศาสนา ขอเจริญพรเชิญคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลพร้อมคณะตัวแทนพวกเราท่านทั้งหลายคุณสุภชัยติรัตนกุลคุณวรังคณาคุณอาศิละคุณศิริลักษณ์ติรัตนกุลและคุณประเวศครูศิริศิลป์คุณวงกฎจันทรมังกรขอเจริญพรท่านที่ได้กล่าวได้ชื่อมายืนพร้อมกันเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลายทุกคนนะ ส่วนญาติโยมที่กำได้อยู่ก็ถือไว้เสมือนเฮาได้ถวายโดยเปิ้นนะเพราะว่าได้นี่เอาหลวงแวดวิหารหมดแล้วจะเกณฑ์วิหารก็นักล้ำไปก็เลยเอาพานเขาตอกดอกไม้ตั้งนะโมหันหน้าไปตรงพระประธานก่อนนะกล่าวคำถวายถึงจะหันหน้ามาทางพระสงฆ์ใจเย็นๆสุดท้ายแล้วตั้งอกตั้งใจได้ถวายในพระพุทธศาสนาเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันหน้าไปทางพระสงฆ์นะครับ ยักเคพันเตสังโฆ ยักเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต มะยังพันเต เอตังวิหารัง เอตังวิหารัง สัปปะริวารัง สปะริวารัง พุทธสสะ พุทธัสสะ ปูชะนัตถายะ ปูชนัตถายะ พุทธสสะสาสเน สาสเน นิยาธรรมะ นิยาเทมะ นิยาเทมะสาธุโนพันเต สาธุโนพันเต อิมินา อิมินา วิหารธาระนะ วิหารธาระ เรนะเรนะ เนนะ รัตนรัตนัตตยัสสะรัสสะปูชา
อัมหากันเจยะ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ นาตาปิตุ อาทีนันจะ นาทีนันจะ ปิยะชนานัง ปิยะชนานัง ทีคารัตตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ มิตายะ สุขายะ ขายะ สังวัตตตุ วัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายวิหารหลังนี้ ขอมอบถวายวิหารหลังนี้ พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ไว้ในพระพุทธศาสนา ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชาพระรัตนตรัย ขอบูชาการพระรัตนตรัย ด้วยการถวายวิหารนี้ ด้วยการถวายวิหารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงไปเป็นไปเพื่อประโยชน์ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้ แก่ วย ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทิน สาธุ เชิญคณะเจ้าภาพและศรัทธาญาติโยมได้นำพานไปประเคนที่ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์พร้อมกับปัจจัยทั้งหลายที่เรารวบรวมมาถวายท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ต่อไป และเชิญนั่งที่พักรับรองเดิม ส่วนได้นั้นญาติโยมดึงเลยเนอะดึงได้ให้ขาดเลยโยมตานแล้วต้องตานให้ขาดนะเหมือนเราดึงได้เลยดึงให้ขาดเลยโยมแล้วก็เอาไปมัดมือผูกข้อไม้ข้อมือนะดึงได้เลยดึงให้มันปุดเลยถวายทานเป็นของพระพุทธศาสนาต่อนนี้ไปไม่ใช่ของเราแล้วนะจะเป็นวิหารของฉันของเธอไม่ใช่แล้วเป็นวิหารของพระสังฆเจ้าเป็นวิหารของพระสงฆ์ทั้งหลายดึงได้ให้ขาดถวายทานก็ให้ขาดไปนะเมื่อญาติโยมได้กล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วต่อนนี้ไปก็กล่าวคำถวายภัตตาหารนะโยมเดี๋ยวพระสงฆ์จะได้ไปฉันภัตตาหารเพลว่าตามมัคคณายกณบัดนี้ อิมานิมะยังพันเตภัตตานิสะปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะวัฒนายะโชติกายะจะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อความมั่นคงไพบูรณ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินสาธุ ขอเจริญพรเชิญท่านสสสุรพลเกียรติชยกรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ประเคนกันพระพุทธขอเจริญพรท่านสุรพลเกียรติชยกรลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ได้เข้าประเคนถวายพระสงฆ์ตามลำดับไปเมื่อได้ยินรายชื่อแล้วก็เข้าประเคนเรียบร้อยกลับมานั่งที่พักรับรองเดิมดังต่อไปนี้เจริญพรคุณสุภชัยติรัตนกุลคุณวรังคณาคุณาศิระ
คุณศิริลักษณ์ติรัตนกุลคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลคุณประเวศครูศิริศิลป์คุณอรุณรัตน์ครูศิริศิลป์คุณวิสิทธิ์ติรัตนกุลคุณแม่เอื้องสิทธิชัยคุณสุนันทาเกิดผลคุณอุดมศักดิ์คุณอุดมศักดิ์รุ่งโรจน์พันธ์และขอเจริญพรเชิญจ่าสิบเอกหญิงเขมจิราอยู่สุภาพคุณอำพรพรหมปัญญานายอิทธิกรอิทธิภูภักดีปอดดานแสนคำนางจันทาทรตันขอเจริญพรคุณปิยกรสุนทรวิจารณ์นางประสบสุขขันตินางสาวกัญญทัตกรงามทรัพย์นางสาวอรุณีศรีธรรมราชนางสุรินทร์เชิญพึ่งและคุณสศินวิหกรัตน์ท่านที่มีรายชื่อนี้ก็เข้าไปเคนขอเจริญพรเชิญคุณพัฒนพงษ์ทองสมนึกคุณปราณีทองสมนึกคุณสรรเสริญทองสมนึกคุณวราพรพฤกษ์ทวีศักดิ์คุณสมพรพฤกษ์ทวีศักดิ์คุณสุมาลีอุดมผลและแม่สมบูรณ์ธารนัทขอเจริญพรเชิญนายอำนาจนางถนอมทรัพย์บุษบงนายประเสริฐนางฟองคำขาวออดพ่อผ่านแม่อมพรวรรณคำพ่อหนานอาทิตย์โยมกัญญาทิพย์ธงพ่ออินทร์แม่รัตดานายณัฐวุฒินายวุฒิชัยใหม่จันแดงแม่รุ่งรัตน์ธรรมวังนายสกลยันฉัตรวณีสอนนางวันเพ็ญชัยสุริยะวงศ์นางพวงเพชรวิวแมนแม่สมบูรณ์ใจรินแม่จินดาสุธรรมทานพ่อหนานปันกันทิยะนางสาวโชติรสทิพเดโชคุณครูวาทินีทิพเดโชพ่ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์นายธนายุทธนางอกรยาสีทองคุณวงกฎจันทระมังกรคุณนิรันดร์พิทักษ์สิทธิ์เกษมคุณสิริพรพุทธิธนากรคุณแสงดาวเชื้อมโนชาญคุณนิพารัตน์พิทักษ์สิทธิเกษมคุณปิยกรสุนทรวิจารณ์คุณทองใบหลำเนียมคุณปัญญาดิษฐพุลคุณสุพินสุทธิพินทุคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กับวังและคุณนเรศธรรมรงทิพยคุณขอเจริญพรเชิญทุกท่านตามรายชื่อที่ได้อ่านไปกับพ่อตาแม่สนีวันแสงคำพ่ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์บรรทุเรดิโอธนายุทธอ่อนกัญญาสีทองอัมภัยคำสุขพ่อเจริญตาปันวราพรสุกเกษมพ่อแดงทิพธงแม่อมพรทิพธงพ่อหนานทิพโพธิวงศ์แม่วิไลใจยะปันนายรุ่งโรจน์และครอบครัวนางจันจิรากันทะเปงนายสุภเริกนางสาวนนชนัทเด็กหญิงเชอริสันเด็กชายเชอริวิรัตทิพเนตรพ่อแก้วแม่สุรีมณีโตน้องหนิงมัญจจารีเด็กชายจิระทีพเด็กชายปะพังกรลัคนาปาปวนแม่ไหลอินใจคำพ่อแก้วจันทิพย์แม่พรอุปนันท์แม่ครูแม่บัวคำขาวออดพ่อหลวงสมบูรณ์แม่ย้อยอุปลบองนางสาวนุชรีทิพย์ธงนางสาวเอมี่ฮุสตันคุณบินคุณอนงลิตเติ้ลประสิทธิ์ยุพินนางสาวประภัยศรีทิพย์แก้ววิไลประกาศิษฐ์ล้านมานีปากทางเจริญพิพิธภัณฑ์แม่เขียวเอกลักษณ์กาบวังแม่บุญศรีปาน้อยนางสาวฝนสายแสนเมืองพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนางแสงล่าเขียวหน่อเมืองนางวันดีบุญมีคำนายทองสุขนางจันจิราขาวออดแม่วันเพ็ญเจริญรัศมีนางคำพ่อสุกาละแม่คำเอ้ยตุนตามเชื้อนายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจป้ออ้ายแม่บุญที่เรือนแก้วนางจันทาทรตันนายเฉลิมนางสุดาพรหอมหวนนายปัญญานางทองดีจันกระจ่างนางสาวธัญลักษณ์นางสาวพคดีนางสมคิดอุ่นใจนายสกลเผือกเหลืองนางปฐมรัตน์สมใจ
นางโสพรอุประบองพ่อใจแม่จันฟองถาปิงยศครูต้อมพ่อทาแม่จันฟองจันจีช่างทาวิหารช่างทาสีทุ่งปูนนายสุภชัยโพขันนายณัฐพลการวินนายบัณฑิตจันทิมาพ่อพัดแม่ทองใบนางศรีนวลวงสายะนางสาวณภาหมื่นแสนนายจรัญนางแววสมเครื่องแม่ป้อปันลืมลินนางคำกิติตาลนายอุทัยนางบัวบานเขียวหน่อเมืองนายบุญช่วยกาบวังแม่สายหยุดวงชมพูนายสมนายสมกาบนางเครือวันพรหมศรีนางสาวปราณีคิริตะนางอรสามนัสสินีนายสว่างสุพินคิริตะแม่แก้วพาคิริตะแม่คำล่าขาวออดคุณธนิตสวยจริงผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานีพิทักษ์ผลนางเอ็มออนกันทะเปง10ตำรวจโทพานุพงษ์น้อยปานางสาวพงภกาปารมียองนายแก้วแม่จันปันทิรึมลินนายสุชาตินางสมบูรณ์สุทธเสนนายสุเทพนางทิวพรยองจาต่อไปเป็นรายชื่อสถาติฮับเก้าอี้หลุยจำนวน 3,500 บาทจำนวน22ท่านเจริญพรเข้ามาประเคนนายมนัสนางอัชรากับวังนายสมคิดนางอมพรติพธงนายพุทธิพงษ์ทั้งเรือนนางลัคนาปาปวนนางเครือวันทองอินแม่ชื่นติพธงนายสุชาตินางสมบูรณ์สุทธเสนนางวรพรสุกเกษมป้อนานอาทิตย์แม่กัญญาติพธงนายจักรพันธ์คำมามมุงนายนรงค์นางวัชรีพวงมาลัยนางกิตติมาสุวรรณวงศ์นายธนิตนางสวยจริงนางสาวสายฝนแสนเมืองคุณอนงนิตต้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานีพิทักษ์ผลนายสุเทพนางทิวาพรยองจาคุณสุวารีอ่อนสมจิตพ่อแคทอังโกยแม่จินตนาแคทนางสาวแคทคาหุ้ยนางแคทคาเสียนนายวีรพงศ์ศรีวงศ์สงวนและคุณพิมพ์ใจพร้อมครอบครัวนางเครือวันทองอินพ่อคำตันแม่น้อยสุขใสนายมิตรนางจันนอคำนางสาวศิลเขียงนอเมืองอาจารย์อำนวยคิริตะนางแสงจันทร์มหาวันแม่จันโสมนายวรสิทธิ์คิริตะอาจารย์มานพนางอมพรศรีสุวรรณนายทรนางบัวเขียววงตาเขียวนายทองสุขนางสุพิษเขียวนอเนืองช่างเอกของครอบครัวนายบุญเทียนกันทานางเดือนคำเด็กนายพีรภพเด็กหญิงจารุกรกันทานายแจ็คนางสาเด็กหญิงจันทิตาแม่ทวนนายอำนวยนางสำโรยติพธงนายสมคิดนางอภรติพธงนายพงพันธ์นางสาวพรพันธ์ติพธงนายพงศักดิ์นางสาวธัญลักษณ์ติพธงแม่อภรพ่อวิเชียรสูตานนท์นายประวิทย์นางกัญจนานางสาวกัญญาวีคันธมูลนายวสันต์วงตาเขียวนายณรงค์นางอัญชลีสุกละแม่ตุ่นบุญชุ่มนายชาตรีนางปราณีตะดุกนางดวงรัตน์วงลังกาแม่คำน้อยสายมูลนางสาวสุภาพันธ์สุกาละและพ่อหลวงพินิจกันทะสุนแม่บุญศรีปาน้อยดาบตำรวจเทิดศักดิ์นางสมจิตแก้วสุดใจผู้ช่วยรุ่งโรจน์นางเกษรินปารมียองนายชนนางคำล่าใหม่สามนายประวิทย์นางกัญจนานางสาวกัญญารีกันทมูลนายทรนางอินวันนางบัวเขียววงตาเขียวนายทวัฒนางล่ายาวิโรธนายทองสุขนางจันจิราขาวออดแม่ฟองคำขาวออดพ่อหลวงสมบูรณ์แม่หลวงหยัดพิรุณอุปละบ่องนางสาวนภาหมื่นแสนนางศรีนวลวงสายะพ่อวิเชียนแม่อมพรสุตานนท์แม่คำล่าขาวออดป้อแดงแม่อมพรติพธงแม่วันดีบุญมีคำป้อนนานทิศโพธิวงศ์แม่พินสุธรรมป้อพัดแม่ทองใบแม่วันเพ็ญเจริญรัศมีนางวันบุญมีคำแม่ไลใจยปันแม่บัวไหลอินใจคำแม่แสงล่าเขียวหนอมเมืองพระไวยพจน์วชิระวังโส10ตำรวจเอกพงศกรสิริบ้านเวียงทองนางฟองศรีบุญเรืองดาบตำรวจเทิดศักดิ์นางสมจิตแก้วสุใจพ่อหลวงเด่นนครปัญญาพ่อทองคำแม่เสงี่ยมปัญญานายประวัตินางบุญเลิศนางแปงนางมาอินทรส
นายจรณะนางแสงจันทร์กีรติสุขชัยนางสาวสุทินลีตะกุลนางสาวนิชมนคีริตะนายแสวนายสวงนะครับนางศิรดาคีริตะนางณภัสรดานางพระดานะครับเด็กหญิงปริญญาภักคีริตะร้อยตำรวจโทธนกรอาจารย์เพนแขอุทานายทวัฒนางอภรวิโรธพ่อบุญแม่สุธัญพิมพ์อุ่นอารมณ์นายคิดนางใหม่ปินสายนางรวงแก้วทิพเนตรนายนิรันดร์นางอรุณีตุ้ยแก้วคุณอ้อมใจกันทะเพ็งแม่ยองคำอินทปันนายนรินนางพรหมื่นแสนนายจักรพันธ์คำมามุงนางสาวชริญญาเจริญยศนายบัตรนางบุญช่วยแก้วคำคงนายแม่จันคองชัยนางสาวสมบูรณ์แก้วม่วงมันนายแก้วปัญญาศรีและนายมานิดนางนกจันสิรินายสมเด็จนางอรพินอุปโยป้อนานบุญฝ้ายแม่สว่างจิตทิพยอดป้อลายแม่บัวผินใจวงแก้วนายจรัญนางขันคำพิมสารป้อสีเทาแม่สายพินวังใหม่ป้อครูยุทธศักดิ์แม่อำพันธ์เรามาสุวพันธ์ครูเทวินจินดารักษ์ร้อยเอกชยพรนางพิมพันธ์พิมสมุทรป้อบุญแม่น้อยวงตาเขียวนายสมคิดใหม่ปินสายนายทวีนางแสงจันทร์ใจยศิษฐ์บันทบโอป้อแม่หงอิระไพบูลนายธานีนางสุพรมีสัตป้อคำปันแม่พัทรพรกันทิยะนางสิริวัลปาโปธานางมณฑนามาโปธานายสิรินางรัชนีลาวันสิริรัตติวัฒน์นายสรเสริญนางปราณีทองสมนึกและแม่ต่อมมโนลิปอดใจแม่ล่านางมณีวันนายสุนทรธรรมสิทธิ์นางบรรเย็นอินใจคำนายทิติพันธ์ธรรมสิทธิ์ร้อยตำรวจเอกทองสุขนางมาลีกิจพิทักษ์นางวลัยพรรักสันตินายสวิงนางประภาหม่องศรีป้อเสานายสิทธิพงษ์หม่องศรีและอาจารย์บุญเรือนอาจารย์นพพรนายธนกฤษนายธนพัฒน์มีแสงชุดสุดท้ายละโยมร้านรับซื้อลำไยอัมไพพันธ์ปัญจรีมณีปัญจมรีมณีโตพ่อหลวงสิงห์คำสี่บุญเรืองบุญส่งบุญศรีร้านวงกิจพาณิชย์นะครับจำนงนันเอี่ยมนางอัญชันสุการะนายเจษฎากรวังคำสายนางสาวภกามาศนางไลสุการะนางสาวชุติมานางสาวนภัสวงสายะนายณัฐพลเพียวสงเคราะห์นางสาวพัทรทวีศรีหราชแม่สุทิศกันทิยะแม่อมพรนอทานจ่าสิบเอกหญิงเข็มจิราอยู่สุภาพพันเอกชาญยุทธนางสาวพิมรวีนายณัฐวัฒน์อินทขันธ์นาวากาตรีหญิงยุวดีไทยมาอาจารย์ทองอินนางอมพรพรหมจันใจแม่เอ้ยแสนใจบานนางสาวอนงนาถแสนใจบานกุญจารีคุณพโรไทยพัทรวงธนานางสาววิไลสมหวังแม่ล่าเจริญกุลนายวิสิทธินิยมไพรพัฒนาพ่อนานจันตานิยมไพรพัฒนาพนักงานร้านประพันธ์ออโต้ซาวถวายร่มมาแหม2 คันนะครับสำหรับนี้ก็เป็นราคา 40,000 บาทเนาะแล้วก็ประพันธ์ออโต้ซาวนะครับทำบุญสบงถวยนายประพันธ์นางโนรีนายเมธีวัฒน์แก้วคำดีนางสาวศรีไพรนางสาวไพลินอุปนันท์นางวิลาวันพงมานางอุศนียอดดีแม่หลวงแยงเจริญกุลและนายธินกรนางสุกัญญาฟันลิยะสาธุสาธุสาธุอนุโมทนากับเจ้าภาพจำนวน200 กว่าท่านมีท่านละ 2,500 บาท 5,000 บาทแล้วก็ญาติโยมตีรับเก้าอี้หลุยโต๊ะเคียงหลายสิ่งหลายอย่างบางอ่านรายชื่อก็อินดูเนาะตั้งอกตั้งใจบึดแมลงจะปักต้นมาแถมนะตั้งใจเตรียมตรวจน้ำรับพรจากพระสงฆ์ณบัดนี้ตั้งใจเนอสุดท้ายแล้วเนออัปปอนเนอยะถาวาลิวาปุลาปะลิปุเรนติสาคลัง
เอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโสติระโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสั สั พ มภโลโก วินาศตุมาเต เอปวันวันทะละโย จุ จุ กิ กิ เดกายุโก ภาวะสั สั พ พพิติโยวิวัจจันตุ สั สัพ มภโล โก โก วินาศตุมาเต วันวันทะละโยสุขีติกายุโกภาวะสัพพิ ติโย โยวิวัจจันโตสัพพโล โอ วินาศตุมาเตวันวันทะละโยสุขีติอายุโกภวะอภิวา ทนาจิเลสนิจังโมตาปจายโน จัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สัพพะพุทธานุ นุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะมุนตรัตนัง ธรรมรัต รัต นั นั ง งสัง ฆรัตนังตินนั นั ง งรัต ธ นา นา นั นั ง ง อ อ นุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ จ จ ตุ ตุ รา รา สิ สิติส ส ห หัส ธรรมาคันธานุภาเวนะปิต ย กาก า ต ตยานุภาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพ เตพ พ ยาย าสัพเพเตอั อั น น ต ต ราร าย ายาสัพเพเตตุนิมิตตาสัพเพเตอวมังค กา ลา ลาวินา นาจันตุอายุวัตโก ธน วัตโกสิลิวั วั ต ตโก โกยะสวัตโกลาวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาองคโลกปยาเวลาโสกาสันตุจุปาอเนกาอันทลายาปิวินาจันตุจะเตจะจะยาจิตติทานังลาปังโสติอายังสุขังบาลังเจริอาจะวันโนจะโปกังโวติยะสวาจะตวาจะจะจะเชียวาสิทธิภวันตุเตวะตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทตาสัพพพุทธานุภาเอนะสัตตาโสติภวันเทภวตุสัพพมังลังลังขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเอนะสัตตาโสติภวันเทภวตุสัพพมังลังลังขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเอนะสัตตาโสติอันตุเตภวตุสัพมังคลังลังขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนะสัตตาโสติ
ภวันตุเต สาธุสาธุสาธุกราบนิมนต์และเชิญศรัทธาญาติโยมนิมนต์ครูบาอาจารย์วันตาน้อยหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์พิพิธการเจ้าวาดวัดขวางสิงห์ที่มีอายุพรรษาสูงสุดในที่นี้นะครับวันตามิพันเตสัพพังอปาลาตังกัมมาตะเมพันเตมยากตังปุญญังมินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญังตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อายุโกอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุกับนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปฉันพระทหารเพลนะครับขโยมมาเก็บสั่งเนอะเชิญทุกท่านญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ก็ไปรับประทานอาหารตามอัธยาศัยครูบาอาจารย์ฉันพระทหารเพลที่ศาลาชั้นบนนะครับที่ศาลาการประเรียนที่หน้าวัดปุณนะครับศาลาชั้นบนนะครับของครูบาอาจารย์ส่วนญาติโยมคณะที่มาร่วมบุญคณะของคุณอนุพงษ์แท้ตั้งบางบัวทองเชียงใหม่เจริญพรเชิญรับประทานอาหารที่ศาลาการประเรียนชั้นล่างตั้งลุ่มเนอะศาลาการประเรียนศรัทธาเอาขันโตกขึ้นมาวิหารนี่สัก2-3 ขันเฮือมหาเถระที่เปิ้นเดินไก่บ่ไหวศรัทธาเฮาเกียมเนอะหมวดชัยพรผู้กองพิธีกรตั้งนอกตั้งลุ่มก็เจริญพรเลยตอนนี้เวลามันจะว่างพร้อมแล้วก็เอาไม้ไปตั้งลุ่มเลยมันจะเงียบเนอะเอาเวลาตอนนี้เลยเงียบไปละเอากองจะบรรเลงจะแห่ก็เจริญพรกองหัววัดหัววาการกินการทานก็เริ่มเนาะเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเอาบรรยากาศปล่อยหลวงเนอะส่วนศรัทธาที่จะมาตานท่านพระครูก็ระงับก่อนเพราะว่าเปิ้นจะไปฉันเพลเนอะศรัทธาเฮาหัววัดที่มาแล้วก็ขอให้พิธีกรกองอำนวยการตั้งนอกก็ให้ไปใจที่บริเวณผามเปียงถ้าพิธีตั้งนี้แล้วก็ฮับหัววัดในวิหารนี้เนอะถ้าว่าสถานที่เฮาเก็บเก้าอี้แล้วก็ฮับหัววัดในวิหารนี่เลยเก้าอี้ก็เก็บเลยเนอะเก้าอี้คณะกรรมการศรัทธาเฮาก็เอาไว้ข้างๆเก้าอี้เอาไว้ข้างๆเพราะว่าหัววัดเปิ้นจะมานะพิธีกรตั้งนอกพร้อมหรือยังต่อยไม้เอาเชิญครับก็สำหรับพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ของคณะสงฆ์จำนวน60 รูปนะครับพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับก็ได้สืบชะตาหลวงให้กับคณะศรัทธาทุกท่านพร้อมกันนั้นก็จะมีพิธีถวายทานนะครับพระธาตุเจดีย์ถวายพระเจ้าห่อพระเจ้าทันใจรวมทั้งถวายวิหารหลวงหลังนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดจากนี้ไปนะครับคณะสงฆ์ทางนั้นจะได้ฉันเพลนะครับที่ศาลาปฏิบัติธรรมหลังเดิมนะครับรวมทั้งคณะศรัทธาของเฮียเล็กที่มาจากกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับก็ทานชั้นลุ่มนะครับชั้นล่างของคณะสงฆ์นะครับขณะนี้วงแห่นะครับวงดนตรีพื้นเมืองของดอยหล่อศิลป์ก็เริ่มบรรเลงนะครับเริ่มบรรเลงให้กับคณะศรัทธาทุกท่านนะครับก็เป็นการสร้างเสียงดนตรีแบบพื้นเมืองนะครับ
ครับสำหรับโรงทานนะครับคณะศรัทธาที่ศาลาปฏิบัติธรรมหลังเดิมนะครับชั้นบนนะครับสำหรับคณะสงฆ์นะครับชั้นเพลส่วนชั้นล่างจะเป็นของคณะศรัทธาของเฮียเล็กนะครับที่เดินทางมาจากภาคกลางนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันส่วนคณะศรัทธาของเรานะครับโรงทานเปิดแล้วนะครับทางด้านข้างนะครับใต้ร่มไม้ของศาลาปฏิบัติธรรมหลังเดิมนะครับหาไม่ยากครับอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็อยู่ทางด้านหลังของกองประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับตอนนี้คณะสงฆ์นะครับที่ท่านมีภารกิจท่านก็อาจจะเดินทางกลับนะครับบางท่านก็จะอยู่ฉันเพลกับพวกเรานะครับในช่วงนี้เมื่อฉันเพลแล้วนะครับก็จะมีคณะนะครับศรัทธาจากหัววัดต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นพระภิกษุสงฆ์นำมาเองนะครับพร้อมกับคณะศรัทธาของท่านนะครับก็จะได้ถวายทานเป็นลำดับถัดไปนะครับหลังจากที่ฉันเพลแล้วนะครับได้ครับผู้พันปีชาก็ประหอมนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเครื่องไทยธรรมนะครับรวมทั้งปัจจัยนะครับจำนวนขั้นต่ำก็ 2,500 ขึ้นไปนะครับบางท่านก็เป็น 5,000 นะครับก็ทางพระอาจารย์นะครับแล้วก็พ่อหนานนะครับพ่อหนานในพิธีก็ได้ประกาศอนุโมทนาไปแล้วนะครับจำนวน200 กว่าท่านนะครับที่รับเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะฉะนั้นเรามีซอเนอร์วันนี้มีซอพื้นเมืองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธานะครับและที่จะขอบคุณไม่ได้นะครับวันนี้มีท่านสสสุรพลเกียรติชัยกรและก็ท่านสสนาเรศทำรงที่พยาคุณนะครับวันดีครับคุณแม่จงดีครับสบายดีนะครับผมมาจากฝางนะครับอำเภอฝางยินดีนะครับครับนี่คือแฟนพันธุ์แท้และก็ศรัทธานะครับศรัทธาพันธุ์แท้ของคลื่นสีขาวเราวันนี้มากันหลายด้วยแม่เนาะครับผมมาหลายที่หลายทางด้วยกันนะครับถ้าหากว่าไม่ได้กล่าวไม่ได้ทักทายกันขอสุมาอภัยนะครับขอสุมาอภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรายชื่อนะครับส่วนหนึ่งที่อยู่ในมือนะครับใช่ครับโรงทานอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของวิหารนะครับเดี๋ยวครับชั้นเพลที่บนศาลาปฏิบัติธรรมครับหลวงพี่ครับชั้นบนนะครับชั้นบนส่วนชั้นล่างจะเป็นของคณะของเฮียเล็กนะครับที่ได้นำคณะศรัทธามาจากภาคกลางนะครับผมมีรายชื่ออยู่นะครับจะได้ประกาศอนุโมทนาในช่วงนี้นะครับและเดี๋ยวก็จะได้ชมละครซอกันนะครับแล้วก็มีดนตรีแห่นะครับของคณะโดยหล่อศิลป์นะครับตอนนี้ก็เริ่มแห่แล้วนะครับขอบพระคุณครับเขียนชื่อได้ไหมฮะเดี๋ยวผมเฮียการนะครับความก้าวนะครับก็มีศรัทธาปีล่านะครับจะฟ้อนนะครับจะฟ้อนแล้วก็จะมีพิธีบักแล้วนะครับจะฟ้อนที่ไหนครับด้านหน้าวิหารด้านหน้าวิหารปีล่าแม่ล่าเนาะแม่ล่าเนาะจะฟ้อนนะครับแม่ศรีจันทร์นะครับแม่ศรีดานะครับแม่ศรีดาอยู่ในกลุ่มเห็นบ่อยๆนะครับครับก็ถ้าติดต่อเครื่องเสียงแล้วก็พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วถ้าดนตรีขึ้นเดี๋ยวผมหยุดพูดเลยแม่ศรีดาก็ฟ้อนไปเลยนะครับคณะศรัทธาบ้านวัดเสาหินนะครับศรีบัวบานหลับปูนนะครับนี่ถวายซองมา1 ซอง
แม่นาสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเนอร์คณะศรัทธาจากในเวียงนะครับหมายมีแม่นางนะครับบ้านบวกบงจำนวน1 ซองนะครับร่วมทำบุญไปหลวงนะครับแม่ชนไหนมหาวันสุขแม่จินดานะครับสารกลางนะครับร่วมทำบุญมา1 ซองนะครับแม่คำใสมุลล่านะครับร่วมทำบุญงานปอยหลวง1 ซองคุณสุพจน์พงตุ้ยนะครับบ้านดอยแดนบ้านโฮ่งลำพูนนะครับร่วมถวาย1 ซองพ่ออดุลแม่สายคำครูน้องปาคำดีนะครับบ้านดอยแดนบ้านโฮ่งจำนวน1 ซองป้าศรีแสนเงินชัยนะครับบ้านดอยแดนบ้านโฮ่งจำนวน1 ซองนะครับพ่อสมศักดิ์มหาวันนะครับบ้านดอยแดนจำนวน1 ซองและเดียการฟาร์ม9นะครับร่วมทำบุญ1 ซองนะครับเดี๋ยวแม่สีดานะครับจะฟ้อนเนาะเราลองชมเปิ้นฟ้อนนะครับช่วงนี้ก็เรื่องของโรงทานนะครับอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังกองประชาสัมพันธ์นี้นะครับอยู่ใต้ร่มไม้ร่มลื่นนะครับคณะสัตยาที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เชิญได้เลยนะครับส่วนในช่วงถัดจากนี้นะครับก็จะมีกัวตาลนะครับจากหัววัดต่างๆนะครับก็จะได้นำมาถวายพร้อมกับคณะศรัทธาบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับก็จะมีบ้านเวียงทองนะครับบ้านห้วยโจ้นะครับแล้วก็บ้านโดยหล่ออีกหลายหมู่บ้านนะครับจะได้มาถวายทานกันทยอยกันมานะครับโดยมีบ้านหลังม่อนเนาะบ้านหลังม่อนนี่ก็เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของวัดม่อนห้วยแก้วแห่งนี้นะครับต้นเงินต้นคาที่จะเตรียมมาแล้วนะครับถ้าท่านพระครูกัลยาณปาโมทย์อยู่นะครับท่านก็ถวายแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฉันเพลนะจะได้ให้ท่านได้ฉันเพลก่อนแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ทยอยถวายกันตามอัธยาศัยเลยนะครับ
ครับคณะศรัทธาก็ยังเดินทางนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับทำบุญพิเศษนะครับถือว่าทำบุญพิเศษนะครับบ้างก็ใส่ตู้นะครับตู้ที่บรรจุซองไว้นะครับโดยไม่ได้บอกรายชื่อนะครับด้วยความเจตนาของท่านนะครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าหากว่าท่านจะทำบุญจะใส่ซองประกาศรายชื่อหรือจะใส่ในตู้ปัจจัยเลยก็ยินดีนะครับหมายมีนายสมานนางรำดวนมณีวันนะครับบ้านเหล่าป่วยนะครับร่วมทำบุญถวายวิหารหลวงจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับ
ครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับคณะศรัทธาสายบุญที่นำต้นเงินนะครับต้นเงินต้นคาปัจจัยนะครับเครื่องไตรยธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้น้อมนำมานะครับตั้งใจมาที่จะถวายร่วมกับงานปล่อยหลวงของคณะศรัทธาวัดม่อนห้วยแก้วก็สักครู่หนึ่งนะครับขณะนี้ท่านพระครูกัลยาณปราโมทนะครับหลวงพ่อสมหวังของเราท่านฉันเพลอยู่นะครับเดี๋ยวท่านคงจะขึ้นมาประจำที่วิหารหลวงนะครับถึงตรงนั้นคณะศรัทธาที่นำต้นเงินต้นคามาจะถวายในวาระนั้นเลยก็ได้นะครับตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งจ้างซอเริ่มแล้วนะครับจ้างซอรวมทั้งโดยรอศิลป์เชียงใหม่นะครับดนตรีศิลปะพื้นเมืองก็บรรเลงนะครับไปเรื่อยๆก็น่าจะบรรเลงอย่างนี้จนถึงค่ำนะครับจนถึงค่ำเราชอบชมซอก็ไปชมกันได้นะครับ
คิดถึงอยู่ที่เชียงแสนไงเล่าจอมพออยู่เวียงป่าเป้าจอมแหวนนั้นเล่าอยู่อำเภอพานจอมจันแม่จันจอมแห่งความฝันสวรรค์บันดาลตั้งจิตขออธิษฐานให้พบผ่านความสุขทุกคราวมาแอวเจียงไฮ้มวนหัวใจได้พบสิ่งดีจอมจอเมืองเทิงถิ่นนี้แม่สวยมีจอมแจ้งแวววาวได้ไปกราบแล้วจอมหมอแก้วอำเภอแม่ลาวมีอายุยืนยาวอิ่มบุญตีเฮาไหว้ธาตุเก้าจอม
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายวันนี้ได้นำเอากลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์ของวัดฮ่องกูได้มาร่วมเฉลิมฉลองงานปอยหลวงวัดห้วยแก้วของเฮาที่นี่เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่เฮาได้ตานพระธาตุตานพระธาตุเจดีย์ตานพระวิหารเนาะวันนี้ก็ตอนเช้าเฮามีการทำบุญตานสืบโหราชตาเนาะแล้วกลางวันนี้ก็จะมีมหรสพงานหลายๆอย่างหัววัดหัววาก็เข้ามาตานกันศิลปะในการฟ้อนดาบที่ท่านหันอยู่นี่ก็ฟ้อนโดยกลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดฮ่องกูน้องๆที่ท่านหันอยู่ณขณะนี้ท่านทั้งหลายอันนี้คือกลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดฮ่องกูที่ได้สวดมนต์แปรก่อนนอนทางสถานีวิทยุตั้งแต่เวลา2 ทุ่มจนถึงเวลา4 ทุ่มทุกวันเสาร์เนาะสวดมนต์ก็ได้เด้อฟ้อนก็ได้นี่เอาละตอนนี้แม่จงดีมาหันแล้วเด้อ แม่จงดีมาแล้วอันนี้ฟ้อนก็ได้เด้อสวดก็ได้เด้อท่านทั้งหลายเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเชิงหนึ่งศิลปะในการฟ้อนดาบนี่ถือว่ามันเป็นศิลปะชั้นสูงเนาะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นหน้าที่ของปอจายนะเป็นหน้าที่ของปอจายที่จะมาฝึกฝนในการป้องกันตัวป้องกันบ้านป้องกันเมืองนี่แต่ว่ามายุคนี้ในสมัยนี้การสู้กันโดยหอกโดยดาบมันบ่เคยมีเขาก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาศิลปะอันล้ำค่าอันสูงสุดนี้ไว้คืออยู่ไปได้อีกเมินนานป่ออุ้ยสีชิดแหลมซึ่งมีอายุได้อยู่94 ปีเปิ้นก็ได้ถ่ายทอดศิลปะในการฟ้อนดาบนี้ให้กับลูกหลานเล่นเป็นเวลาหลายรุ่นแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเด้อเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ป่ออุ้ยสีเปิ้นได้ถ่ายทอดศิลปะในการฟ้อนดาบนี้ตอนนี้เปิ้นก็บ่ค่อยสบายนอกไปไหนบ่ได้ก็ยังเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหาห่วงศิลปะนี้ก็เลยถ่ายทอดศิลปะในการฟ้อนดาบนี้เนาะก็บรรดาญาติโยมทั้งหลายเด้อได้โหได้หันศิลปะในการฟ้อนดาบก็เป็นอีกลีลาหนึ่งเป็นอีกเจิงหนึ่งที่เขาจะได้โหได้หันแต่ละคนแต่ละท่านเปิ้นก็มีเจิงของเปิ้นมีศิลปะของเปิ้นนี่ก็เป็นอีกเจิงหนึ่งเนาะเป็นอีกเจิงหนึ่งตีแปลออกป่ออุ้ยสีชิดแหลมได้ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูได้ชมกันเนาะก็บรรดาญาติโยมทั้งหลายท่านใดที่จะมอบรางวัลสินน้ำใจรางวัลสินน้ำใจก็ใส่ได้ด้วยที่ขันโคเนาะขันโคที่ตั้งหน้านะมันจะเป็นขันโคของละอ่อนเนาะเล่นกับของโคมเล่นกับของแหลมนี่มันต้องมีครูเนาะเพราะฉะนั้นเวลาละอ่อนจะฟ้อนนี่จะต้องมีการไหว้ครูก่อนขึ้นครูก่อนเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์พิษณุครูบาอาจารย์ตั้งครูเก้าครูปลายครูตายครูยังที่เปิดได้ประสิทธิ์ประสาทศิลปะวิชาความรู้นี้เพื่อกับอนุชนรุ่นหลังได้สืบต่อเพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมทั้งหลายผู้ใหญ่ใจดีใครจะมอบรางวัลสินน้ำใจเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆก็ขอเชิญขอเชิญได้เลยเนี่ยก็พอลีลาเชิญการฟ้อนเนาะมันก็แตกต่างกันไปทางบ้านเฮานี่ก็อาจจะเป็นอีกเชิงหนึ่งลายหนึ่งลายตีลายตังอาจจะเป็นคนละเชิงอันนี้ก็เป็นการฟ้อนดาบประยุกต์ฟ้อนดาบประยุกต์นี่นำเอาฟ้อนสาวไหมบางท่ามาผสมผสานศิลปะในการฟ้อนดาบอันนี้เป็นฟ้อนดาบฟ้อนดาบประยุกต์ผสมผสานครับโฮลาฮุบโฮลาฮุบอันนี้มันเป็นของเล่นแต่เขามาผสมผสานเพื่อให้เกิดเป็นศิลปะในการฟ้อนลำอันนี้ก็เป็นศิลปะในการฟ้อนดาบของกลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดร่องกู
ตำบลป่าเงี้ยวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงรายวันนี้ได้มาร่วมเฉลิมฉลองงานปอยหลวงฉลองพระธาตุฉลองพระวิหารวัดม่อนห้วยแก้วของเฮาที่นี่เนาะม่อนห้วยแก้วเฮาที่นี่ก็ได้นำเอากลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้ท่านทั้งหลายป่อโอ้ยไม่โอ้ยไผ่ที่เคยฟังสถานีวิทยุสถาวิทยุทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา2 ทุ่มจนถึงเวลา4 ทุ่มในรายการธรรมะเพื่อชีวีเขาจะมีน้องๆกลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์นี่มานำสวดมนต์แปลก่อนนอนมานำสวดมนต์แปลก่อนนอนบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบทพาหงส์ทำนองสารพันยะบทปงธรรมะสังขารคำคมคำสุภาษิตแล้วก็บทแผ่เมตตาหลวงเราจะได้ยินเสียงน้องๆนี่แหละน้องๆ4 คนนี่แหละท่านทั้งหลายที่ได้มานำสวดมนต์8ทุกคืนในวันเสาร์เนาะวันนี้ก็ได้นำเอาศิลปะในการฟ้อนดาบนี้มาฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนื่องในงานเฉลิมฉลองปอยหลวงพระวิหารพระธาตุเสนาสนะต่างๆณวัดม่อนห้วยแก้วของเฮาที่นี่เนาะอันนี้ก็เริ่มยากขึ้นไปทิกๆจาก2 เล่มเล่มก็เป็น4 เล่มเดี๋ยว4 เล่มก็จะเป็น6 เล่มดูท่านทั้งหลาย6 เล่มแล้วก็จะเป็นกี่เล่ม12 เล่มโอ้จะกรรมจะได้แต่ว่าพอหรอจะกรรมยังได้แต่ว่าถ้ารางวัลมันเติงนี่จะเน็ตก็นี่เอาตอนนี้12 เล่มแล้วเด้อโอ้ขอเสียงตบมือพอล้อเสียงตบมือเพื่อเป็นการให้กำลังใจเนาะเป็นการให้กำลังใจน้องๆอันนี้ก็เป็นเปิดห้องว่าเป็นความถนัดความคล่องแคล่วของละเด็กละอ่อนเนาะนี่มันเป็นศิลปะในการตีต้องละอ่อนจะต้องฝึกฝนเนาะถ้าบ่ได้ฝึกฝนเนี่ยมันจะว่าจะได้ง่ายๆเด้อระวังเด้อดาบนี่มันคมนะมันเลี่ยมอยู่เนาะเวลาเดินก็ต้องระมัดระวังหน่อยเด้ออันนี้มาฟ้อนที่หน้าพระบันไดพระอุโบสถพระวิหารเพื่อจะได้เฉลิมฉลองฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนาะนี่ก็นี่โหระหกก็มีแล้วบรรดาญาติโยมทั้งหลายปัจจัยธรรมดาเด้อทำแต้มว่าในบัดได้นะมันต้องผ่านการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญเนาะเพื่อให้เกิดความชำนาญนี่ต้องมันฝึกเด้อถ้ามันฝึกบัดได้นะเนาะมันฮ้อนอากาศมันฮ้อนเนาะก็ต้องขออนุโมทนากับรางวัลสีน้ำใจที่มอบให้กับน้องๆเนาะเดี๋ยวเราออนจะได้ฟ้อนแอนกราบเอาสตังค์พอด้วยก็ขอขอบคุณอนุโมทนากับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบรางวัลสีน้ำใจให้กับเราออนเนาะเอาละตอนนี้จะเป็นการฟ้อนแอนกราบเอาสตังค์ว่ะพอละฟ้อนแอนกราบเอาสตังค์เนาะอันนี้แหละมันเป็นศิลปะเฉพาะตัวเนาะต้องฝึกฝนถ้าว่าฝึกฝนจะได้ว่านี่มาได้นะท่านทั้งหลายเนาะมาได้นะวันนี้น้องๆได้ฝึกฝนเอาละตอนนี้จะฟ้อนแอนกาพอสตังแล้วเด้อโอ้พอละเดินสี่เท้าแห่งตาหากกาพอสตังว่ะจะได้ก็แน่ได้ก็บอกว่าได้ได้แล้วโอ้ขอเสียงตบมือแห่งกำเด้อขอเสียงตบมือแห่งกำอันนี้ก็เอาต่อไปอย่างนี้ว่าจะฟ้อนต่อตัววะฮั่นอันนี้ก็มาฟ้อนมาลำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาวันนี้ก็โหวัดโหวาต่างบ้านต่างจองต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะก็นำขวตารหัววัดหัววาเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมวัดม่อนห้วยแก้วของเขาที่นี่เนาะก็ต้องขอสาธุอนุโมทนาก็ขอกราบนิมนต์เจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมเนาะที่นำหัววัดหัววาเข้ามาร่วมกินร่วมทาน
กับศรัทธาญาติโยมวัดใหม่ห้วยแก้วบ่อนห้วยแก้วของเฮาที่นี่เนาะก็ต้องขอสาธุอนุโมทนาเด้อพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทางคณะกรรมการก็ต้องคอยต้อนรับศรัทธาหัววัดเนาะที่เพิ่นได้มาร่วมกินร่วมทานกับศรัทธาญาติโยมบ้านเฮาที่นี่เนาะแต่เจ้านี่เฮาก็มีการถวายทานพระธาตุถวายทานพระวิหารหลังใหญ่หลังนี้โอ้เป็นพระวิหารที่สวยงามมากในบรรดาญาติโยมทั้งหลายเนาะเป็นพระวิหารที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่งของอำเภอดอยหลอของเฮาที่นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ต้องขอสาธุอนุโมทนากับน้องๆเด้อก็ขอสาธุอนุโมทนาเนาะวันนี้ก็น้องๆกลุ่มโยพุทธสัมพันธ์วัดร่องกูอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้มาฟ้อนรำถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนื่องในงานปล่อยหลวงณวัดหม่อนห้วยแก้วของเฮาที่นี่ก็ต้องขอสาธุอนุโมทนาเด้อ
ข
ข
เ
น